สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนทำทาร์ตผลไม้ค่ะสูตรเค้กที่ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาทำคัสตาร์ดกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยไข่แดง2 ฟองเป็นไข่เบอร์ไหนก็ได้ค่ะจากนั้นก็คนให้เข้ากันคนไข่แดงและน้ำตาลให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีจะใส่กลิ่นวานิลลาค่ะใส่กลิ่นวานิลลาลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะจากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะใส่แป้งข้าวโพดเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันจนหมดผงแป้งค่ะเมื่อคนเข้ากันดีและหมดผงแป้งแล้วต่อไปใส่นมอุ่นค่ะใส่ลงไปประมาณ1/3แล้วก็คนให้เข้ากันเมื่อคนเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใส่นมที่เหลือลงไปค่ะแล้วก็คนต่อให้เข้ากันนมที่ใช้เป็นนมสดรสจืดค่ะเป็นนมที่มีความอุ่นเมื่อคนเข้ากันดีแล้วต่อไปจะนำส่วนผสมนี้ไปกรองค่ะนำส่วนผสมที่ได้ไปกรองผ่านตะแกรงเพื่อให้ได้เนื้อคัสตาร์ดที่เนียนค่ะเสร็จแล้วเรานำคัสตาร์ดที่ได้ไปตั้งไฟค่ะเปิดไฟอ่อนแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งคัสตาร์ดข้นเดือดเบาๆค่ะแบบนี้ก็ยกลงจากเตาปิดไฟจากนั้นใส่เนยลงไปค่ะแล้วก็คนจนกระทั่งเนยละลายหมดค่ะคนจนเนยละลายหมดแล้วเราก็จะพักคัสตาร์ดไว้ให้อุ่นๆจากนั้นแจ็คจะนำเขาเข้าตู้เย็นโดยใช้พลาสติกแรปปิดแนบไปกับเนื้อคัสตาร์ดเลยค่ะต่อไปเราจะมาอบทาร์ตค่ะทาร์ตที่ใช้เป็นทาร์ตสำเร็จรูปแบบนี้นะคะนำทาร์ตออกมาคลายความเย็นสักพักแล้วก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้เวลา 20-25 นาทีหรือจนกระทั่งสีเหลืองสวยจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นค่ะเมื่อทาร์ตเย็นแล้วเราก็มาตกแต่งกันเลยค่ะนำคัสตาร์ดที่เราแช่เย็นไว้นำมาใส่ถุงบีบในปริมาณที่จับถนัดมือจากนั้นก็ตัดปลายถุงออกค่ะแล้วก็นำคัสตาร์ดไปบีบลงบนทาร์ตเลยค่ะมากน้อยตามชอบเลยนะคะบีบให้ครบทุกถ้วยเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะตกแต่งด้านบนกันจะตกแต่งด้วยผลไม้ค่ะวันนี้แจ็คตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่และองุ่นไซมัสค่ะเพื่อนๆอาจจะตกแต่งเป็นอย่างอื่นก็ได้ตามชอบเลยค่ะทาร์ตผลไม้ทำง่ายมากๆเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองทำต้องไม่พลาดเมนูนี้นะคะตกแต่งเสร็จแล้วเรามาทำเกรดเคลือบผลไม้กันค่ะแจ็คใช้ท็อปปิ้งกลิ่นแอปริคอตผสมกับน้ำร้อนเล็กน้อยแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นก็ใช้แปรงชุบแล้วก็เคลือบไปที่ผลไม้ได้เลยค่ะจะทำให้ผลไม้ของเรามีความวาวค่ะแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะทาร์ตผลไม้ของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่จะถึงนี้มาลองทำกันดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ